รักฉันแล้วไม่ปวดร้าวไม่เจ็บ各位大家好我叫郑一翔พ่อแม่ผมคนไต้หวันผมชอบผู้หญิงที่เก่งแล้วก็ดูแลตัวเองได้ฮะถ้าเกิดผมได้เจอผู้หญิงที่ตรงสเปคผมก็จะแต่งเพลงให้เราว่ามันพิเศษมากนะแล้วเราก็รู้สึกอย่างเงี้ย